ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือที่เรียกกันว่าดาวเคราะห์นอกระบบแล้วมากกว่า 6,000 ดวงและคาดการณ์ว่าในดาราจักรทางช้างเผือกของเราจะมีดาวเคราะห์แบบนี้ซ่อนอยู่อีกเป็นหลายพันล้านดวงการค้นพบวัตถุอวกาศจำนวนมหาศาลเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขยายขอบเขตความรู้ของมนุษยชาติแต่ยังเผยให้เห็นความจริงที่ว่าท่ามกลางความนิ่งสงบของระบบสุริยะของเราจักรวาลอันกว้างใหญ่กลับเต็มไปด้วยความโกลาหลที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่เราเคยยึดถือและคุ้นชินจนดูเหมือนรูปแบบที่มั่นคงของระบบสุริยะและโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นเพียงความโชคดีที่หาได้ยากยิ่งคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนออกเดินทางไปเปิดหูเปิดตากับวัตถุอวกาศฉีกทุกตำราดาราศาสตร์ตั้งแต่ดาวเคราะห์น้อยรูปถั่วลิสงดาวเคราะห์ที่มีเมฆเป็นหินไปจนถึงดาวเคราะห์ขนมสายไหมซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัตถุที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยค้นพบมาสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ดาวเคราะห์น้อยรูปถั่วลิสงท่ามกลางความมืดมิดอันหนาวเหน็บของห้วงอวกาศไกลออกไปเลยวงโคจรของดาวเนปจูนมีวัตถุประหลาดที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องตั้งคำถามถึงกระบวนการกำเนิดของระบบสุริยะหนึ่งในนั้นคือดาวเคราะห์น้อยรูปถั่วลิสงซึ่งเป็นตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดและสะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนคือวัตถุในแถบไคเปอร์ที่ชื่อว่าอาโรคอสหรือแม้แต่ดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกอย่างอิโตกาวะรูปร่างที่ดูคล้ายถั่วลิสงนี้แท้จริงแล้วในทางดาราศาสตร์เรียกว่า Contact Binary หรือวัตถุคู่สัมผัสมันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นทรงกลมตามแรงโน้มถ่วงปกติแต่ว่าเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ดาวเคราะห์น้อย2ดวงเคลื่อนที่เข้ามาหากันด้วยความเร็วที่เชื่องช้าไม่กี่เมตรต่อวินาทีจากเดิมที่วัตถุอวกาศเหล่านี้จะมีความเร็วเฉลี่ยสูงถึง15 ถึง 25 กิโลเมตรต่อวินาทีความเร็วอันน้อยนิดของวัตถุทางดาราศาสตร์เกิดจาก3กลไกคือการมีวงโคจรคู่ขนานกันด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกันหรือเศษหินหลุดออกมาจากดาวเคราะห์ดวงแม่ถูกแรงผลักจากแสงแดดจนย้ายวงโคจรขยับเข้าหาดวงแม่ทีละนิดจนกระทั่งแตะกันอย่างนุ่มนวลในที่สุดและการรวมตัวใหม่หลังการชนของดาวเคราะห์จนเกิดเศษซากกระจัดกระจายทว่าเศษซากเหล่านั้นยังเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันอย่างช้าๆแรงโน้มถ่วงจึงค่อยๆดึงเศษหินหลัก2ก้อนใหญ่กลับมารวมตัวกันใหม่จนกลายเป็นรูปทรงถั่วลิสง2. ดาวเคราะห์ที่มีเมฆเป็นหิน RAPS 178b คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีลักษณะพิเศษและท้าทายความเข้าใจทางดาราศาสตร์เป็นอย่างยิ่งโดยจัดเป็นดาวเคราะห์ประเภทดาวพฤหัสบดีร้อนซึ่งโคจรอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันเป็นอย่างมากดาวเคราะห์ดวงนี้มีอุณหภูมิพื้นผิวที่ร้อนระอุจนสามารถเปลี่ยนสภาวะของสสารบนดาวให้กลายเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อได้ด้วยความร้อนมหาศาลจากดาวฤกษ์ที่แผดเผาฝั่งกลางวันถาวรของดาวเคราะห์จากปรากฏการณ์ตรึงด้วยแรงไทดัลส่งผลให้อุณหภูมิบนพื้นผิวนั้นพุ่งสูงจนสามารถหลอมละลายหินแข็งให้กลายเป็นไอชั้นบรรยากาศของมันจึงอบอวลไปด้วยก๊าซซิลิเกตหรือไอระเหยของหินและเมื่อกระแสลมพายุซูเปอร์โซนิกพัดหอบเอาไอหินเหล่านี้เคลื่อนที่ข้ามไปยังเขตแดนรอยต่อไอระเหยจะเริ่มเย็นตัวและควบแน่นกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่ประกอบด้วยอนุภาคของหินปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดเหนือท้องฟ้าในช่วงเส้นแบ่งเขตแดนยามเช้าของดาวดวงนี้อย่างไรก็ตามเมื่อกระแสลมพัดพากลุ่มก้อนเหล่านี้ลึกเข้าไปสู่ฝั่งที่ไม่โดนแสงจากดาวฤกษ์อุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างเฉียบพลันและรุนแรงจะทำให้เมฆหินเหล่านั้นไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้และเกิดการควบแน่นกลายเป็นฝนหินวงหล่นลงสู่พื้นผิวดาวเคราะห์ส่งผลให้เมฆหินที่เคยหนาทึบสลายหายไปจนหมดสิ้นในเงามืดวัฏจักรนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยแรงขับของชั้นบรรยากาศหมุนเวียนทำให้ RAPS 178b กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แปลกประหลาดและมีปรากฏการณ์รุนแรงที่สุดในจักรวาลที่เคยค้นพบมา 3.
ดาวเคราะห์เบาเหมือนปุยนุ่นในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไกลออกไปกว่า 2,600 ปีแสงดาวฤกษ์ที่มีลักษณะคล้ายกับดวงอาทิตย์ของเราที่ชื่อว่าเคปเลอร์ 51 กำลังโอบอุ้มกลุ่มดาวเคราะห์3ดวงที่ท้าทายกฎเกณฑ์ทางดาราศาสตร์อย่างสิ้นเชิงวัตถุเหล่านี้ถูกเรียกว่าซูเปอร์พัฟหรือดาวเคราะห์ขนมสายไหมซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัตถุที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยค้นพบมาดาวเคราะห์ขนมสายไหมมีความหนาแน่นที่ต่ำอย่างเหลือเชื่อข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเผยว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีความหนาแน่นน้อยกว่า 0.1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งเบายิ่งกว่าดาวเสาร์ที่เป็นดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์เสียอีกหากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนดาวเคราะห์เหล่านี้มีมวลน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดที่ใหญ่โตราวกับดาวพฤหัสบดีส่งผลให้พวกมันมีลักษณะคล้ายกับกลุ่มก๊าซที่ฟูฟ่องและเบาหวิวเปรียบได้กับปุยนุ่นหรือขนมสายไหมจากการศึกษาเชิงลึกพบว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีองค์ประกอบหลักเป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมห่อหุ้มด้วยชั้นมีเทนหนาทึบซึ่งดาวเคราะห์กลุ่มนี้อาจไม่ได้มีลักษณะเช่นนี้ตลอดไปนักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกมันกำลังสูญเสียมวลสารออกสู่ห้วงอวกาศอย่างมหาศาลโดยเฉพาะดาวเคราะห์ดวงที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ที่สุดกำลังสลายมวลสารหายไปหลายพันล้านตันต่อวินาทีการที่พวกเรามีโอกาสได้สังเกตการดาวเคราะห์เหล่านี้ในสถานะซูเปอร์พัฟจึงถือเป็นเรื่องบังเอิญที่โชคดีเพราะนักดาราศาสตร์เชื่อว่านี่เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งของวิวัฒนาการดาวเคราะห์เท่านั้น 4. ดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรคล้ายแตงกวา HD 80606b คือดาวเคราะห์นอกระบบประเภทแก๊สยักษ์ที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ217ปีแสงในกลุ่มดาวหมีใหญ่ค้นพบครั้งแรกในปี 2001 มีชื่อเสียงจากวงโคจรที่รีผิดปกติคล้ายกับผลแตงกวาซึ่งแตกต่างจากดาวพฤหัสบดีร้อนทั่วไปที่มักจะโคจรเป็นวงกลมใกล้ดาวฤกษ์แม่เสมอจึงนับเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรเบี้ยวและเรียวยาวที่สุดเท่าที่เคยค้นพบส่งผลให้จุดที่ไกลที่สุดจากดาวฤกษ์อยู่ห่างออกไปเกือบเท่าระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์แต่จุดที่ใกล้ที่สุดนั้นกลับอยู่ใกล้มากจนเกือบจะชนดาวฤกษ์ของมันเองการสังเกตการด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเผยให้เห็นข้อมูลว่าเมื่อดาวเคราะห์พุ่งเข้าใกล้ดาวฤกษ์แม่อุณหภูมิพื้นผิวของมันจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วถึงประมาณ 1,200 องศาเซลเซียสภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงจนดูเหมือนถูกย่างสดความร้อนที่พุ่งขึ้นกระทันหันทำให้เกิดพายุซูเปอร์โซนิกหมุนวนรอบดาวด้วยความเร็วลมสูงถึง 5 กิโลเมตรต่อวินาทีความแปรปรวนของอุณหภูมิที่รุนแรงของดาวเคราะห์ดวงนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถรวบรวมข้อมูลภายใต้สภาวะที่หลากหลายและสุดโต่งได้ภายในเวลาอันสั้นนำไปสู่ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกลไกของชั้นบรรยากาศดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงอื่นๆทั่วจักรวาลและสะท้อนให้เห็นว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่กฎเกณฑ์ที่เราเคยเชื่อมั่นอาจถูกทำลายลงได้ด้วยแรงเหวี่ยงของธรรมชาติที่รุนแรงเกินจินตนาการ 5. ระบบดาวที่บิดเบี้ยวท่ามกลางความมืดมิดอันกว้างใหญ่ของจักรวาลนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบระบบดาวเคราะห์ที่ท้าทายกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติอย่างเคปเลอร์ 56 ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปถึง 3,000 ปีแสงดาวฤกษ์ยักษ์แดงดวงนี้มีแกนหมุนที่เอียงทำมุมอย่างน่าประหลาดถึง 45 องศาเมื่อเทียบกับระนาบวงโคจรของดาวเคราะห์ที่โอบล้อมอยู่ซึ่งปกติแล้วการเอียงของวงโคจรมักจะเกิดเฉพาะในระบบดาวพฤหัสบดีร้อนเคปเลอร์ 56 ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 4 เท่าและมีมวลมากกว่า 30% นั้นมีแกนหมุนเอียงทำมุมประมาณ 45 องศาเมื่อเทียบกับแนวสายตาของผู้สังเกตการณ์บนโลกส่งผลให้วงโคจรของดาวเคราะห์ทั้ง2ดวงที่ตรวจพบเคปเลอร์ 56b และ c มีการเอียงทำมุมอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับแกนหมุนของดาวฤกษ์แม่ลองนึกถึงลูกบอลที่มีไม้เสียบเป็นแกนหมุนและมีแผ่นซีดีล้อมรอบลูกบอลในระบบปกติไม้เสียบจะตั้งฉากกับแผ่นซีดีพอดีแต่ว่าในเคปเลอร์ 56 ไม้เสียบของลูกบอลเฉียงออกไปขณะที่แผ่นซีดีของดาวเคราะห์ยังเป็นแผ่นเดียวกันอยู่การค้นพบที่เคปเลอร์ 56 นี้ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าความไม่สอดคล้องของวงโคจรในระบบดาวเคราะห์ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับระบบที่มีดาวพฤหัสบดีร้อนเท่านั้นระเบียบที่สงบนิ่งในระบบสุริยะของเราอาจจะเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของความหลากหลายและความโกลาหลที่แฝงตัวอยู่ในจักรวาลอันไกลโพ้น